สวัสดีค่ะวิดีโอสอนร้อยลูกปัดเป็นรูปหัวใจค่ะรูปหัวใจมีหลายแบบนะคะแต่ว่าแบบนี้ยังไม่เคยสอนทำนะคะเราจะใช้ลูกปัดเม็ดขนาด6มิลค่ะแล้วก็อะไหล่พวงกุญแจนะคะกระดิ่งค่ะกระดิ่งใช้ขนาด8มิลค่ะตะขอก้ามปูอันนี้ใช้ขนาด14นะคะเอ็นเราจะใช้เบอร์35ค่ะให้ตัดเอ็นมาเส้นหนึ่งนะคะยาวสัก150เซนค่ะเริ่มต้นเราจะร้อยลงไปก่อน4เม็ดนะคะร้อยลงมา4เม็ดแล้วให้เราสวนเม็ดที่อยู่ทางซ้ายค่ะบนสุดค่ะสวนลงมามันจะกลายเป็น4เม็ดเรียงกันแบบนี้ค่ะต่อไปค่ะให้เราใส่ทางขวา1เม็ดนะคะทางซ้าย2เม็ดค่ะแล้วก็สวนเม็ดที่2ที่อยู่ทางซ้ายนะคะจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะขวา1เม็ดซ้าย2เม็ดแล้วก็สวนลงมาค่ะเราจะทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทำให้เม็ดกลางนับได้7เม็ดนะคะความยาวจากนั้นใส่ทางซ้าย3เม็ดค่ะแล้วก็สวนเม็ดที่3ลงมาค่ะเอ็นก็จะมาอยู่เม็ดด้านข้างนะคะใส่ทางซ้าย3เม็ดค่ะสวนเม็ดที่3ใส่สีชมพูเข้มนะคะส่วนเม็ดที่3ลงมาเส้นทางขวาค่ะให้ร้อยสอดเอ็นข้ามขึ้นไปนะคะแล้วก็ซ้ายใส่2เม็ดค่ะส่วนเม็ดที่2ลงมาค่ะเมื่อสวนลงมาฝั่งขวาทำเหมือนเดิมค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดนะคะจากนั้นทางซ้ายเราก็ใส่เหมือนเดิมนะคะ2เม็ดส่วนเม็ดที่2ลงมาค่ะเราจะทำแบบนี้เรื่อยๆขึ้นไปจนสุดแถวเลยค่ะถึงตรงนี้ให้ใส่ทางขวาค่ะใส่ทางขวา2เม็ดส่วนเม็ดที่2ลงมานะคะต่อไปพลิกกลับมาฝั่งนี้นะคะให้ใส่เส้นฝั่งขวา1เม็ดร้อยเชื่อมเม็ดฝั่งตรงข้ามค่ะร้อยเชื่อมติดกันให้มันเป็น3เหลี่ยมขึ้นมานะคะแล้วก็ใส่1เม็ดส่วนลงไปค่ะเมื่อสวนลงมาแล้วเส้นทางขวาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1แล้วก็เส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็นข้ามไป1นะคะจากนั้นเราก็ใส่1เม็ดส่วนลงมาค่ะเมื่อส่วนลงมาแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะขวาร้อยสอดเอ็น1ซ้ายร้อยสอดเอ็น1ค่ะเราจะทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดแถวเลยค่ะ
มันก็จะออกมาเป็นแท่งสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะร้อยไปด้านข้าง1 เม็ดค่ะเส้นทางซ้ายและเส้นทางขวาร้อยไป2 เม็ดค่ะเราร้อยย้ายเอ็นนะคะให้เอ็นมาอยู่เม็ดนี้นะคะจากนั้นค่ะใส่เส้นทางซ้าย3 เม็ดนะคะใส่ซ้าย3 เม็ดและก็สวนเม็ดที่3ลงมาค่ะเมื่อสวนลงมาเส้นที่อยู่ด้านล่างค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไปนะคะ1 เม็ดค่ะแล้วก็เส้นเดิมค่ะฝั่งซ้ายค่ะใส่2 เม็ดส่วนเม็ดที่2ลงมาจากนั้นค่ะใช้เส้นทางขวานะคะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะตรงกระพริบสีแดงนะคะแล้วก็ใส่ฝั่งขวาค่ะ2 เม็ดนะคะส่วนเม็ดที่2ลงมาพลิกกลับมาทางนี้ค่ะใช้เส้นฝั่งขวาเส้นนี้นะคะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะเม็ดนี้ค่ะและก็ใช้เส้นเดิมร้อยสอดเอ็นข้ามไปอีก1ค่ะตรงเม็ดสีชมพูเข้มนะคะจากนั้นให้ใส่1 เม็ดค่ะสวนลงมาเลยนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะลองเช็คดูว่าของเราตรงกับวิดีโอไหมนะคะร้อยย้ายเอ็นขึ้นไปค่ะเส้นนี้ก็ร้อยไปค่ะ2 เม็ดค่ะย้ายเอ็นให้เอ็นมาอยู่แบบนี้นะคะใส่3 เม็ดค่ะใส่3 เม็ดชมพูอ่อน1ชมพูเข้ม2นะคะส่วนเม็ดที่3ลงมาค่ะเส้นทางขวาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1นะคะแล้วก็ใส่ทางซ้าย2 เม็ดค่ะ2 เม็ดส่วนเม็ดที่2ลงมาแล้วก็ใช้เส้นทางขวาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป2นะคะแล้วก็ใส่1 เม็ดส่วนลงมาค่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมใส่ทางซ้าย3 เม็ดค่ะส่วนเม็ดที่3ลงมาก็คือเราจะทำเป็นแท่งสามเหลี่ยมขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะเส้นทางซ้ายใส่2 เม็ดส่วนเม็ดที่2ลงมานะคะจากนั้นเส้นทางขวาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไปค่ะ2 เม็ดนะคะแล้วก็ใส่1 เม็ดส่วนลงมาก็ทำเหมือนเดิมอีกซ้ายใส่3 เม็ดส่วนเม็ดที่3ลงมาค่ะขวาก็ร้อยข้ามไป1 เม็ดนะคะตรงกระพริบสีเขียวนะคะเราก็ใส่2 เม็ดสวนเม็ดที่2ลงมาเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป2ค่ะแล้วก็ใส่1 เม็ดค่ะสวนลงมาค่ะแล้วก็ทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
มันจะเป็นแท่งสามเหลี่ยมนะคะทำยาวแค่ไหนความยาวของฝั่งซ้ายนะคะเมื่อเรานับเม็ดด้านข้างจะได้ทั้งหมด7เม็ดค่ะแล้วเราก็มาร้อยเชื่อมฝั่งตรงข้ามนะคะก่อนจะร้อยเชื่อมให้ใส่1เม็ดลงมาก่อนนะคะแล้วก็ใช้เส้นที่อยู่ด้านในนะคะที่เราใส่เม็ดเมื่อกี้ค่ะร้อยเชื่อมกับเม็ดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตรงกระพริบสีเขียวนะคะร้อยขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ใส่1เม็ดลงไปแล้วก็จับมัดให้แน่นๆนะคะจากนั้นค่ะให้หยิบเอ็น1เส้นมาร้อยข้ามไป2เม็ดค่ะตรงจุดสีเขียวนะคะให้เอ็นอยู่แบบนี้นะคะแล้วเราก็ใส่ทางซ้าย2เม็ดส่วนเม็ดที่2ลงมาค่ะเส้นทางขวาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป2นะคะแล้วก็ใส่1เม็ดสวนลงมาเลยค่ะจากนั้นให้ใช้เส้นทางขวานะคะร้อยข้ามไป1ค่ะแล้วก็ใส่1เม็ดลงมาจับมัดให้แน่นๆเลยค่ะแล้วก็ร้อยวนไปค่ะอันนี้คือร้อยเก็บเอ็นนะคะเอ็นทั้ง2เส้นค่ะเราก็ร้อยซิกแซกไปมาเก็บเอ็นให้เรียบร้อยนะคะจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราก็ใส่อะไหล่พวงกุญแจค่ะได้แล้วค่ะเป็นรูปหัวใจน่ารักค่ะใช้2สีนะคะชมพูอ่อนกับชมพูเข้มค่ะหรือเราจะใช้สีเดียวเลยก็ได้นะคะเป็นสีแดงสีเดียวอย่างนี้ก็ได้นะคะคลิปจบแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ